เป็นมานานเท่าไหร่นะประมาณ2 เดือนนั่งตรงๆนั่งตรงได้ไหมหรือนั่งแล้วเจ็บนั่งเจ็บไหมเจ็บตรงนี้นะเป็นประมาณ2 เดือนนะแล้วไปเอ็กซเรย์อะไรมาไหมได้เอ็กซเรย์ไหมเอ็กซเรย์เจออะไรบ้างเขาว่าข้อกระดูกเสื่อมแล้วว่าไงหมอว่าไงจะผ่าตัดหรือเขาจะผ่าตัดเพิ่งเป็น2 เดือนนี่หรอหรือเกินก่อนหน้านั้นมีก่อนนั้นเขาก็เป็นปวดแต่เดินได้แต่จริงๆแล้วเป็นมานานแล้วเป็นมาประมาณนานเท่าไหร่ก่อนที่จะ2 เดือนเนี่ยที่จะเจ็บมาก2 ปีที่แล้วไปผ่าอะไรมานะก็บูดบอกค่ะอะไรนะหาไอ้หินปูนที่ก็เส้นเส้นมีกอดเส้นเอ็นร้อยหวายอ๋อแล้วก็มาเคยอุบัติเหตุหรือเปล่าไม่เคยนะตอนนี้น้อยขาเล็กอ๋อเล็กๆขาหักแต่ว่าหักเนี่ยหักตรงนี้แล้วการเดินต้องตอนนั้นมาตัวเดินตรงเดินปกติไหมธรรมดาไม่เคยเป็นไรไม่เคยเป็นไรเพิ่งจะมาเป็นซึ่งเป็น2 เดือนนี้ที่หนักปวดตลอดเวลาหรือบางครั้งปวดตลอดเวลานอนปวดไหมยืนเดินปวดนอนกับยืนเดินไหนปวดมากกว่ากันมันปวดเอากันนะพอๆกันกินยาก็หายปวดกินยาทุกวันแล้วกินยามานานเท่าไหร่แล้วครับนานประมาณนานแล้วเท่าไหร่ครับประมาณเป็นปีหรือยังแสดงก็ต้องเป็นมาก่อน2 เดือนสิแต่ที่เป็นหนักที่2 ก็ใช่ไงก็เนี่ยที่หมอถามก็คือ1เป็นหนักช่วง2 เดือนแต่ก่อนหน้านั้นมันต้องมีเหตุมันไม่ได้อยู่ดีมาเป็นหรอกทันทีใช่ไหมปวดมาเรื่อยแต่ก็ไปนวดมั่งอะไรมั่งก็ใช่ตอนนั้นพออยู่ได้นวดบ้างกินยาบ้างแล้วกินยามาเป็นปีแล้วด้วยกินยาแก้อะไรบ้างครับยาแก้ปวดอักเสบแล้วมีโรคกระเพาะตามมาไหมเนี่ยโชคดีไปเพราะส่วนใหญ่ถ้ากินนานๆแล้วโรคกระเพาะนะไตเราก็ต้องทำงานหนักแล้วเพิ่งเอ็กซเรย์ใช่ไหมมันเป็นเอ็กซเรย์เนี่ยมันเป็นหนักมีไหมเอ็กซเรย์มาไหมไม่ได้เอามาไม่ได้มาเหรอเดี๋ยวได้ยังนอนหงายตอนนี้เดินแล้วขยเยกเลยนะต้องใช้ไม้เท้านอนหงายสิครับนอนหงายเดี๋ยวอาจารย์เช็คดูนะดูนะการขยับตัวลำบากใช่อันนี้ต้องยกไม่มีแรงเช็คดูปวดชาลงขาไหมมีชาไหมไม่มีเนาะนอนหงายครับนอนหงายตรงที่สะโพกค่ะเหยียดสิครับเหยียดไม่ตรงโอ้โหแล้วข้อติดเหยียดตรงสิดูนะเหยียดตรงก็ปวดนะขาเหยียดไม่ตรงนะแล้วเจ็บตรงนี้เลยนะครับไปตอนนี้นอนก็โอ้โหเข่าก็งอเหยียดสิครับงอเข่าก็โก่งนะครับเริ่มเพราะเรางอตรงนี้บ้างเข่าก็เลยโก่งเห็นไหมเหยียดไม่ตรงเลยนี่แมวรอดได้1 ตัวมันยังมีจ้าปล่อยตามสบายไหนงอเข่าให้ดูดิงอสะโพกเข้าไปงอได้แค่ไหนเอ่ยนะตอนนี้งอได้แค่เหยียดขาตรงอย่างกันไม่ถึง90 องศานะเห็นไหมถ้าเทียบปกติดูนะอันนี้งอได้สุดเห็นไหมครับเราต้องตรวจการเคลื่อนไหวของข้อนะเหยียดงอได้นะแต่ตัวนี้ข้างขวาเนี่ยแน่นอนเจ็บไหมเนี่ยอย่างนี้เจ็บไหมพอยกขึ้นมา90 องศาจะยิ่งเจ็บนะครับอันนี้เป็นในหัวสะโพกแน่ๆนะครับแล้วก็ส่งผลทำให้กล้ามเนื้อด้านหลังหดรั้งนะครับเจ็บด้านในไหมไม่เจ็บดูซะดูการกลางเนี่ยกลางไม่ได้แล้วเจ็บเพราะเวลาเรากลางเนี่ยเห็นไหมกลางได้เยอะเห็นไหมดูนะฮะดูเปรียบเทียบกันนะฮะเห็นไหมเราต้องเทสทั้งหมดเลยปุบเข้ามีข้างปกติยกเราต้องดูข้างที่เริ่มจะตึงมาอีกแล้วเห็นไหมครับอันนี้เดี๋ยวเราจะเช็คในท่าตรงนิ้งดูนะฮะองศาเจ็บยังโอเคอันนี้ได้เยอะนี่ปั๊บประมาณ70 องศาถึง7 ถึง 80นะตอนนี้แพสซีฟยกได้7 ถึง 80นะเจ็บนะเจ็บตรงไหนผ่าเลยผ่าท้องมาหรือยังก็ไปตรวจกระดูกก็เจอหนองในท้องไส้ติ่งเหรอไม่ใช่เป็นหนองเลยเหรอเมื่อไหร่ผ่าตัดนานยังในเดือนไม่เป็นไรแผลแห้งนะแผลแห้งจ้าไม่เป็นไรก็จะเป็นในลูกขาตอนนี้ไอ้ตัวหนักก็คือข้อสะโพกครับนะเห็นไหมงอได้แค่ประมาณ70 องศา
90จะอยู่ตรงนี้นะ70ถึง80องศาก็โอเคนะ flexion ปล่อยพอปล่อยลงเจ็บไหมตอนหมอปล่อยเจ็บใช่ไหมตอนนี้เคลื่อนไหวที่ข้อสะโพก hip joint นะครับกางขาดูโอ้ไม่ออกเลยนี่ออกได้นี่แกนกลางดูนะได้นิดเดียวได้ประมาณ10องศาเจ็บมากเห็นไหมถ้ากลางเจ็บคุณต้องตรวจทั้งหมดนะครับวิธีการให้เทียบกับขาดีเห็นไหมนี่ก็กลางได้ปกติการกลางข้อสะโพกต้องได้ถึง5-60องศาที่ซ้ำบางคนฝึกมากๆอาจจะได้ถึง90แต่นี่กลางไม่ได้เพราะอะไรนี่มันปัญหาอยู่ในจอยฮิปจอยข้อสะโพกถูกไหมครับถึงบอกต้องรู้การเคลื่อนไหวทีนี้ตอนนี้งอเข่าค่ะงอเข่ตอนนี้เรางอในท่างอเข่าก็ได้ดีขึ้นได้ประมาณเกือบ90นะครับนี่เมื่อกี้ยกขาได้80ถ้างอเข่าได้เกือบ90ลดแรงตึงลงมาได้เปรียบเทียบระหว่างท่ายืดกับท่างอนะฮะเส้นนี้จะตึงโอเคนะเช็คองศาไว้ด้วยกลางดูหน้ากลางท่ากลางเนี่ยดูได้น้อยมากประมาณ10องศาเอง10นะครับผูกเข้าเจ็บไหมผูกเข้าได้เยอะเจ็บไหมผูกเข้าได้เยอะ adduction กล้ามเนื้ออะไรทำงานสอนไปแล้วนะกล้ามเนื้ออะไรทำงาน adduction มีทั้งหลายมัดไม่ท่องกันเลยนะทีนี้ internal เราต้องเช็ค internal external เพราะว่าข้อสะโพกขึ้นไหวได้3มิติใช่ไหมครับอันนี้การ external internal เนี่ยฮะติดหมดเลยงอเข่าสิครับไม่ต้องเช็คดูนะให้บิดปื๊ดติดเวลาอักเสบนานๆมันจะยึดข้อมันจะยึดตัวหมดนะมาดูข้อตรงนี้จะได้คนไข้จะได้เข้าใจด้วยว่าตัวเองเป็นอะไรนอนดูไปดูนะฮะนี่ข้อสะโพกของเราอยู่ตรงนี้ทีนี้ปกติไอ้ข้อนี้มันจะเคลื่อนไหวในเบ้านี้เห็นไหมตอนนี้มันติดเพราะในข้อนี้มีปัญหานี่อาจารย์ยังไม่เห็นเอ็กซเรย์ไม่แน่ใจว่ามันเสื่อมขนาดไหนมันเริ่มเสื่อมมามันทำให้อักเสบพออักเสบนานๆเราไม่ได้ใช้ไม่กล้าใช้ข้อมันเลยยึดติดเลยครับแต่กระดูกมันกรุบกรับก็ใช่ไงกรุบกรับเพราะมันเสียดสีกันไงแต่ข้อมันไม่เคลื่อนตามปกติมันถูกล็อกด้วยเอ็นที่ยึดข้างในพอเราเจ็บเราก็ไม่กล้าเดินถูกไหมไม่กล้าใช้งานไม่กล้ากางขาไม่กล้าหุบขาปั๊บเอ็นที่ยึดอยู่ข้างในนี่ก็จะรัดตัวเลยเหมือนคนเป็นโรคไหล่ติดเพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยต้องดัดข้อค่อยๆดัด เดี๋ยวหมอจะสอนไปให้ดัดตัวเองด้วยนะครับต้องทำเพราะถ้าไม่ดัดปั๊บข้อจะยิ่งติดก็คือพิการจะใช้อะไรไม่ได้อีกเลยหรือไม่ก็ต้องผ่าตัดเข้าไปผ่าแล้วก็เข้าไปเลาะพังผืดนะครับแล้วก็ไปดัดข้อเราในตอนที่เราสลบนะแต่ถ้าวิธีที่ปลอดภัยที่สุดคือค่อยเป็นค่อยไปโดยการทำกายภาพนะครับแล้วอยู่บ้านก็ต้องหมั่นประคบตัวเองประคบน้ำอุ่นทีนี้กล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆเนี่ยอาจจะอักเสบไปด้วยโดยเฉพาะกล้ามเนื้อด้านในก็จะเริ่มหดรั้งเพราะไม่กล้ากางพอขยับพอน้ำหนักลงไปก็อักเสบเจ็บอยู่ข้างในใช่ไหมครับการกินยาเราไปกินประทังแค่นั้นเองรักษาไม่ถูกวิธีมาตลอดเป็นปีถ้ารักษาตั้งแต่แรกไม่เกิดปัญหาอย่างนี้หรอกมัวแต่ไปนวดมัวแต่กินยาโดยที่ไม่รู้เรื่องไม่ได้แก้ไขข้อกันเลยครับปล่อยให้ข้อติดนี่คือสาเหตุไม่รู้ไม่ตรวจหมอนวดเราไม่รู้ตรวจไม่เป็นไม่แก้ไขข้อได้แต่นวดกันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมไปนวดบ่อยกันด้วยก็แก้ไม่ได้ถ้ารักษาข้อถ้าเราเข้าใจหมอนวดคนนั้นเข้าใจนะป้องกันข้อไหลข้อสะโพกติดตั้งแต่แรกก็จะไม่เกิดปัญหาอย่างนี้นี่คือการรักษาที่ไม่เข้าใจตั้งแต่แรกแล้วก็เอายาไปกดสมองเอาไว้ไปทำให้ไม่รู้สึกเจ็บตัวเองก็สบายไปแต่ไม่ได้แก้ต้นเหตุกันเลยก็เลยตามมาได้ข้อติดแล้วเวลามันติดแล้วเนี่ยมันเอายากมันเอากลับยากเพราะเวลาหมอดัดเข้าไปเนี่ยคนไข้ก็จะเจ็บไม่ดัดเลยก็จะยึดเหมือนประตูหน้าต่างเราไม่เปิดนานๆเกิดอะไรขึ้นบ้านไหนไม่ได้เปิดหน้าต่างนานๆเกิดอะไรขึ้นฝืนไหมบางทีไม่ออกด้วยถูกไหมนะข้อสะโพกข้อไหล่ข้อตัวเราก็เหมือนกันฉันใดก็ฉันนั้นนะพอเจ็บแล้วก็ไม่กล้าใช้งานแน่นอนพอยิ่งไม่เคลื่อนข้อก็ยิ่งติดนะครับ
นิดนึงนะครับ ตอนนี้หมอกำลังปรับให้ เจ็บบอกนะครับ เจ็บมากไปบอกนะเอาพอประมาณนะครับตอนนี้กำลังขยับข้อให้ จริงๆไม่ยากเลย ถ้าช่วงแรกๆแค่เอามือมากอดเข่าดึงเข้าไปเรื่อยๆข้อมันจะไม่ติด เหมือนเราเปิดหน้าต่างทุกวันถามว่าหน้าต่างมันจะติดขัดไหมไม่ติด เราก็ปล่อยทิ้งมันไว้ไม่รู้อ่ะแล้วก็เอายาไปกดสมองอยู่อย่างนั้นแหละ ฉันปวดฉันก็กินแต่ยา โดยไม่เข้าใจวิธีการกายภาพบำบัดอยู่ที่บ้านเลย เคยไปให้โรงพยาบาลเขากายภาพไหมหมอกระดูกเคยดูไหมไม่เคยหนึ่งเพราะเราก็ไม่เข้าหาหมอถูกไหมครับก็คิดกันว่าไปนวดไปกินยาซื้อยากินเอง แล้วผลเสียมันตามมาอย่างนี้แหละครับ เราก็คิดว่ายาตียาหมอตีแถวบ้านเยอะแยะ ซื้อง่ายยิ่งกว่ายาบ้าเจ็บนิดนึงนะครับ คือข้อมันติดแล้ว ตอนนี้หมอต้องค่อยๆปรับปล่อยค่ะ หายใจลึกๆ มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ ไม่มีนะคะ หัวใจเบาหวาน โอเคกลางคืนเป็นไงนอน เวลาพลิกตัวลำบากใช่ไหม เพราะมันจะเจ็บ ข้างยังข้างเดียวน อนทับข้างนู้นได้ข้างเดียวถูกต้องนอนหงายกับนอนตะแคงเนาะ หนัก2 เดือนนี้ใช่ไหมครับ นี่เจ็บไหมที่หมอกดนี่เห็นไหมกล้ามเนื้อรอบๆกูเตียสมีเดียสแม็กซิมัสต่างๆพิลิฟอร์มิสกลุ่มกล้ามเนื้อสะโพกจะอักเสบหมด